การตอกเส้นเป็นการคลายกล้ามเนื้อในระดับชั้นลึก เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตด้วยแรงสั่นสะเทือนของพลังงานเสียงผ่านไม้2 ชิ้นกระทบกันทำให้เกิดการกระจายตัวของระบบเลือดพลังงานเลือดและพลังงานลมจึงมีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการปวดที่เรื้อรังมานานจะทำให้อาการเหล่านี้ลดลงคลายตัวลงคนไข้จะรู้สึกดีขึ้นผ่อนคลาย